นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของกุมารีสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งเนปาลกันค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่เราพูดถึงเนปาลเนี่ยนะคะเราจะรู้ค่ะว่าหนึ่งในสิ่งที่เขาเคารพมากๆกันเลยเนี่ยก็คือเรื่องของกุมารีนั่นเองนะคะซึ่งเราจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าเป็นเด็กผู้หญิงเป็นเด็กที่เท้าแตะพื้นไม่ได้แต่ว่าคนใหญ่คนโตของบ้านของเมืองเนี่ยต้องไปกราบไหว้เด็กผู้หญิงคนนี้แถมเมื่อวันที่1 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เพิ่งจะมีข่าวว่าที่เนปาลเนี่ยเพิ่งจะคัดเลือกกุมารีคนใหม่นะเราคัดเลือกมาได้เป็นเด็กอายุแค่2 ขวบ 8 เดือนเท่านั้นนะคะคำถามคือเด็ก2 ขวบ 8 เดือนเนี่ยทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นทำไมคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองจะต้องมาไหว้แล้วความเชื่อนี้มันคือความเชื่ออะไรยังไงมีแค่เนปาลที่เชื่อหรือเปล่าวันนี้ไปเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยไหนใครเห็นวิวไปเที่ยวแล้วอยากไปเที่ยวแบบวิวบ้างคะใครเห็นวิวไปเที่ยวแล้วทั้งสนุกทั้งได้สาระแถมกินหรูอยู่สบายแล้วอยากไปแบบวิวบ้างตอนนี้ Point View on Tour มีทริปมากมายให้ทุกคนได้เลือกไปเที่ยวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทริปยอดฮิตที่ทุกคนแย่งกันอย่างทริปอียิปต์ซึ่งมีทั้งแบบไปชิลๆสบายๆตั้งแต่อียิปต์เหนือจดใต้รวมไปถึงทริปไฮไลท์อียิปต์รีบไปรีบกลับแต่เที่ยวไฮไลท์ครบๆใช้เวลานิดเดียวก็ไปเช็คอินหน้าพีระมิดได้แถมยังมีทริปรัสเซียที่บอกเลยว่านี่คือทริปที่หรูที่สุดของ Point View on Tour กินหรูอยู่ดีกินมิชลินสตาร์ฟังประวัติศาสตร์ไปด้วยเพลินในทุกรูปแบบนี่ยังไม่นับทริปอื่นๆอีกมากมายนะอยากรู้ว่าตอนนี้เรามีทริปไหนเปิดบ้างนะคะสามารถอัปเดตได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะรีบหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละทริปเต็มเร็วมากแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกินหรูอยู่สบายเพราะวิวอยู่ได้ทุกคนก็อยู่ได้ไปพร้อมกับวิวค่ะคำว่ากุมารีเนี่ยนะคะถ้าแปลตามศัพท์เลยเนี่ยก็เหมือนกับที่เราแปลภาษาไทยออกนั่นแหละกุมารีคำนี้เนี่ยนะคะมีความหมายว่าเด็กสาวหรือว่าหญิงสาวซึ่งที่มาของคำนี้เนี่ยนะคะน่าจะมีรากมาจากอีกคำหนึ่งซึ่งหมายถึงคำว่าความบริสุทธิ์หญิงพรหมจารีดังนั้นคำว่ากุมารีเนี่ยนะคะในเชิงที่เรากำลังจะเล่ากันอยู่ตอนนี้ก็เลยหมายถึงเด็กผู้หญิงที่ยังบริสุทธิ์อยู่เด็กผู้หญิงที่ยังเป็นพรหมจารีอยู่แต่ว่าถูกเลือกมาให้เป็นเทพให้คนเนี่ยมาบูชามากราบไหว้ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าความเชื่อเรื่องกุมารีเป็นความเชื่อของเนปาลจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แค่เนปาลเท่านั้นที่เชื่อเรื่องกุมารีนะคะเรื่องกุมารีเนี่ยเชื่อกันตั้งแต่บริเวณเนปาลไปจนกระทั่งถึงอินเดียทางตอนเหนือก็บริเวณในแผนที่ที่วิวขึ้นให้ดูอยู่นี่แหละประเด็นคือในแต่ละท้องที่เนี่ยอาจจะเรียกกุมารีแตกต่างกันแล้วก็มีความเชื่อแตกต่างกันค่ะอย่างในพวกเมืองเบงกอลตะวันตกเนี่ยนะคะจะเรียกว่ากุมารีปูจาทางตอนเหนือของอินเดียเนี่ยเรียกว่ากัญญาปูจันหรือว่ากัญจักนะคะในขณะที่ฝั่งเนปาลอาจจะเรียกว่ากุมารีค่ะคำถามคือแล้วกุมารีคืออะไรที่บอกว่าเป็นเทพเนี่ยเทพอะไรกันแน่ทำไมคนจะต้องไปกราบไหว้ด้วยพูดง่ายๆแบบที่สุดเลยค่ะกุมารีเนี่ยนะคะเป็นร่างที่เทพเจ้าเนี่ยลงมาประทับค่ะซึ่งเทพองค์นั้นนะคะก็คือพระแม่ธุรคาที่เป็นปางหนึ่งของพระอุมานั่นเองค่ะก็คือเป็นเทวีผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นคู่กับพระศิวะมีบทบาทในการทำลายความชั่วร้ายบนโลกแล้วก็มีวีรกรรมเด่นเลยคือการปราบมหิงสาสูรนะคะที่วิวเคยเล่าไปแล้วในคลิปดราม่าระดับเทพนะสามารถย้อนไปฟังเต็มๆตรงนั้นได้นะคะใดๆก็ตามเทพีธุรคาเนี่ยเป็นเทพก็ต้องมีการสื่อสารกับโลกใช่ไหมแต่จะสื่อสารตรงๆก็ไม่ได้ค่ะต้องมีคนที่เป็นตัวกลางคืออันนี้มันเป็นความเชื่อที่มีกันทั่วโลกเลยเวลาเราจะคุยกับเทพต้องมีตัวกลางอย่างบางที่ก็จะใช้เป็นการทรงเจ้าเป็นการเข้าผีบางที่อย่างจีนอย่างเงี้ยใช้จักรพรรดิเป็นคนคุยกับเทพเจ้าอย่างนี้นะคะเช่นเดียวกันค่ะความเชื่อบริเวณนี้เขาก็เชื่อว่าต้องมีตัวกลางระหว่างเทพีธุรคากับเหล่าฝูงชนทั้งหลายซึ่งตัวแทนนั้นตามความเชื่อของพวกเขาเนี่ยนะคะก็คือเด็กผู้หญิงที่ยังไม่มีประจำเดือนก็จะถือว่าเป็นร่างที่ยังบริสุทธิ์ทั้งความคิดจิตวิญญาณเทพศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของเขาเนี่ยก็เลยจะลงมาประทับในร่างของเด็กผู้หญิงเหล่านี้นะคะซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเด็กคนไหนก็ได้ด้วยนะคนที่เชื่อเรื่องกุมารีเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีการคัดเลือกเด็กผู้หญิงที่จะเป็นร่างประทับของพระแม่ธุรคาเนี่ยคัดกันแบบให้ตรงกับลักษณะของความเป็นเทพเพื่อที่ว่าจะได้เอามาทำพิธีเอามาอะไรอย่างทางฝั่งอินเดียเนี่ยนะคะเขาก็จะมีพิธีการคัดเลือกกุมารีกันในช่วงเทศกาลธุรคาบูชาซึ่งเป็นงานที่เขาจะเฉลิมฉลองที่พระแม่ธุรคาเนี่ยสามารถเอาชนะมหิงสาสูรได้นะคะและเทศกาลธุรคาบูชาเนี่ยก็จะจัดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับงานนวราตรีนั่นแหละค่ะแต่ว่างานนวราตรีเนี่ยจะเป็นงานเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่อุมาดังนั้นจริงๆแล้วมันนับว่าเป็นคนละงานกันเอาว่ามันจะมีความซับซ้อนสับสนอะไรมากกว่านี้เพราะว่าอินเดียเนี่ยเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเทพเยอะมากต่อให้เราจะมาเล่ากันอยู่ในไทยแค่ไม่กี่องค์แต่จริงๆแล้วที่นู่นเนี่ยเขาเชื่อกันแบบแต่ละหมู่บ้านเชื่อไม่เหมือนกันเลยนะใดๆก็ตามไม่ได้สำคัญกับเราในวันนี้เอาว่าในอินเดียเขาก็มีความเชื่อนี้เหมือนกันในงานนี้นะคะเขาก็จะมีการเลือกเด็กผู้หญิงมาทั้งหมด9 คนมาร่วมทำพิธีมาจุดธูปมามอบดอกไม้คนก็จะบูชาเด็กๆด้วยข้าว
ข้าวเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับการบูชาพระแม่ทุรคาประเด็นคือสำหรับที่อินเดียเนี่ยเขาเลือกกุมารีมาปุ๊บเขาไปทำพิธีวันเดียวแล้วก็จบไปนะคะรอปีหน้าเลือกคนใหม่แต่สำหรับที่เนปาลเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นค่ะเนปาลมีความเชื่อเรื่องกุมารีเหมือนกันเป็นร่างประทับของพระแม่ทุรคาเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือเนปาลเนี่ยเคร่งครัดในการเลือกกุมารีมากแล้วก็จะมีกฎเกี่ยวกับกุมารีแบบจริงจังเลยเช่นกุมารีเนี่ยไม่ได้นับเป็นมนุษย์เป็นเทพเจ้าดังนั้นเท้าห้ามแตะพื้นแล้วพอได้รับเลือกเนี่ยนะก็จะมีการกำหนดแบบจริงจังเลยว่าคนที่ได้รับเลือกเป็นกุมารีเนี่ยต้องเป็นกุมารีไปหลายต่อหลายปีเลยนะคะก็เป็นไปจนกว่าจะมีเลือดออกจากร่างกายทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนหรือว่ามีแบบโดนมีดบาดอะไรที่เป็นแผลเป็นอะไรให้เลือดออกนะคะและด้วยความเข้มของกุมารีเนปาลด้วยความที่กฎเขาไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้กุมารีของเนปาลกลายเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังซึ่งในวันนี้วิวขอดีไฟกับทุกคนก่อนว่าเราไม่ได้จะพูดถึงความเชื่อกุมารีรวมๆทั้งหมดวิวจะไม่ไปแตะเรื่องของอินเดียของที่อื่นวันนี้เราจะเน้นไปที่กุมารีของเนปาลกันแบบตรงๆเลยค่ะในเนปาลเนี่ยนะคะเขาจะเรียกกุมารีว่าดิยาเมจูหรือว่าตาเลจูค่ะซึ่งก็จะหมายถึงเทพีทุรคานี่แหละแต่ความพิเศษของกุมารีเนปาลคือไม่ใช่ว่าเลือกชาวเนปาลคนไหนขึ้นมาก็ได้นะคะเขาจะต้องเลือกมาจากกลุ่มชาวเนวาซึ่งเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองเก่าแก่ของเนปาลอีกทีนึงแล้วก็ในหมู่ชาวเนวาเนี่ยก็จะมีแบบหลายต่อหลายกลุ่มย่อยของเขานะแต่กลุ่มที่จะมาเป็นกุมารีได้เนี่ยนะคะไม่ใช่กลุ่มไหนก็ได้นะต้องเป็นกลุ่มที่มีเชื้อสายสากยะเท่านั้นค่ะซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นสากยะเดียวกับสากยวงศ์ของพระพุทธเจ้านะคะยังมีอยู่ในเนปาลนะและคนนั้นต้องนับถือศาสนาพุทธด้วยเพราะถือเป็นกลุ่มที่มีเชื้อสายสูงที่สุดเลยในบรรดาชาวเนวาทั้งหลายที่มีอยู่ทำให้กุมารีเนี่ยนะคะเป็นเลิศในทั้งทางพุทธเพราะว่าสืบเชื้อสายจากสักยะแล้วก็นับถือพุทธแล้วก็เป็นเลิศในทางฮินดูด้วยเพราะว่าเป็นร่างที่ประทับของเทพีทุรคาค่ะซึ่งตรงนี้มุมมองมันจะปะปนกันนิดนึงนะคือในชาวฮินดูเนี่ยเขาจะมองว่ากุมารีเป็นที่ประทับของเทพีทุรคาในขณะที่ชาวพุทธแบบเนปาลเนี่ยนะคะจะมองว่าเป็นที่ประทับของพระวชรโยคินีซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งทางวชรยานค่ะพระโพธิสัตว์องค์นี้เนี่ยนะก็จะมีกายสีแดงนะคะมีกระดิ่งห้อยที่ข้อเท้าแล้วก็มีสายสร้อยทำจากหัวกะโหลกซึ่งก็จะเป็นภาพรูปลักษณ์ของสตรีที่แบบเอาชนะเหนืออุปสรรคเอาชนะเหนือความไม่รู้ทั้งปวงได้และด้วยปัญญาญาณของพระโพธิสัตว์องค์นี้นะคะพระองค์ก็จะเป็นคนนำเอาชาวพุทธไปสู่นิพพานนี่แหละค่ะซึ่งเราฟังตรงนี้เราก็จะงงนิดนึงว่าสรุปพุทธหรือสรุปพราหมณ์กันแน่อะไรยังไงคือเราในฐานะคนพุทธแบบไทยเราอาจจะงงแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่เนปาลเราจะไม่งงค่ะเพราะว่าชาวเนปาลเขานับถือปนกันไปหมดนะคะเพราะว่าตรงนั้นเขาเป็นจุดเชื่อมต่อหลายต่อหลายวัฒนธรรมถึงขนาดที่ว่าชาวเนปาลบางคนเนี่ยก็ถือ2ศาสนาพร้อมกันไปเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะส่วนถามว่าแล้วความเชื่อเรื่องกุมารีมาจากไหนเนี่ยเวอร์ชั่นที่โด่งดังที่สุดเนี่ยนะคะก็จะต้องเล่าไปในสมัยของกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์มัลละแห่งเนปาลค่ะซึ่งก็คือมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่17นู่นเลยนะเป็นคนละราชวงศ์กับราชวงศ์ที่เพิ่งโดนล้มล้างไปนะคะคือเรื่องเล่าเนี่ยเขาเล่ากันว่ากษัตริย์องค์นี้เคยไปขอพรกับเทพีตาเลจูหรือว่าพระแม่ทุรคานี่แหละแล้วก็ได้พรมานะคะซึ่งพรเนี่ยก็จะช่วยปกปักรักษาบ้านเมืองของเนปาลให้อยู่เย็นเป็นสุขแต่วันหนึ่งเนี่ยนะคะพระองค์ดันไปคิดไม่ซื่อกับพระแม่ทุรคาเข้าพระนางก็เลยโกรธค่ะถอนพรที่ให้มาเนี่ยขึ้นมาเลยนะทำให้บ้านเมืองนี่ปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดกษัตริย์นี่ก็ทำอะไรไม่ถูกต้องรอพระแม่ทุรคาเหมือนหายโกรธแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะส่วนบางตำนานก็จะบอกว่าไม่ใช่เรื่องแบบนั้นคือกษัตริย์กับพระแม่ทุรคาเนี่ยรักกันจริงโดยที่พระมเหสีของกษัตริย์เนี่ยไม่รู้แล้ววันหนึ่งพระมเหสีจับได้พระแม่ทุรคาก็เลยหนีหายไปซึ่งเป็นจังหวะที่เนปาลกำลังรวมประเทศพอดีมันก็เลยเกิดความวุ่นวายเกิดอะไรเต็มไปหมดใดๆก็ตาม2เวอร์ชันนี้มาบรรจบกันที่ว่าพระแม่ทุรคาเนี่ยหายไปพักหนึ่งแล้ววันหนึ่งก็กลับมาแล้วก็มาบอกว่าจะกลับมาช่วยก็ได้นะแต่ว่าเจ้าเนี่ยนะต้องไปหาเด็กผู้หญิงที่มีลักษณะอันวิเศษครบ32ประการแล้วก็ต้องสืบเชื้อสายมาจากเผ่าสากยะแล้วเราเนี่ยนะก็จะไปประทับร่างของเด็กผู้หญิงคนนี้เพื่อคอยช่วยดูแลบ้านเมืองค่ะซึ่งพระแม่ทุรคาเนี่ยมาหาในฝันนะคะพอกษัตริย์ตื่นขึ้นมานะคะก็เลยสั่งการลงไปค่ะทำให้เกิดประเพณีเรื่องกุมารีเนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะคำถามคือแล้วเด็กผู้หญิงคนไหนที่จะสามารถเป็นกุมารีได้บ้าง32ประการนั้นคืออะไรนอกจากบอกว่าต้องเป็นเผ่าสากยะอันนี้ต้องเคลียร์กับทุกคนก่อนว่าที่เรากำลังจะพูดถึงกุมารีที่เด่นที่สุดองค์เดียวนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในเนปาลมีกุมารีเยอะมากทุกคนกุมารีอื่นๆเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆนะซึ่งแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีวิธีการคัดเลือกหรือมีกฎเกณฑ์ของเขาไปว่าเขาเชื่อแบบไหนอะไรยังไงแต่ถ้าพูดถึงกุมารีที่สำคัญที่สุดที่เวลาพูดคำว่ากุมารีคำเดียวทุกคนจะนึกถึงคนนี้ก็คือกุมารีที่ประจำกรุงกาฐมันดุค่ะซึ่งเขาจะไม่เรียกว่ากุมารีธรรมดาแต่เขาจะเรียกว่ารอยัลกุมารีแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากุมารีหลวง
เพราะว่าถือว่าเป็นกุมารีที่มีอำนาจที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเป็นคนที่แบบมีอำนาจในการเจิมหน้าผากกษัตริย์ได้เจิมหน้าผากผู้นำประเทศได้นะคะส่วนกุมารีลำดับรองลงมาจะเป็นกุมารีที่พักตาปุระแล้วก็ที่ปาตันค่ะเพราะว่าเมืองเหล่านี้ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่ของเนปาลทั้งนั้นเลยนะใดๆก็ตามเราไม่พูดถึงกุมารีอื่นวันนี้เราพูดถึงกุมารีหลวงเลยง่ายสุดอย่างแรกเลยก็คือต้องเกิดมาในตระกูลสักยะอย่างที่2นะคะก็คือต้องมีร่างกายตามที่ตำราเนี่ยกำหนดเอาไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงที่นุ่มนวลผิวพรรณที่ไม่มีริ้วรอยซึ่งโดยทั่วไปนี่นะคะเขาก็จะเลือกเด็กที่อายุตั้งแต่2 ขวบขึ้นไปค่ะส่วน3เลยก็คือต้องเป็นเด็กที่มีโชคชะตามีดวงที่เหมาะสมด้วยนะคะในสมัยที่เนปาลยังปกครองด้วยระบอบกษัตริย์เนี่ยก็ต้องเป็นเด็กที่มีดวงส่งเสริมกษัตริย์ไม่ข่มกษัตริย์เพราะว่ากุมารีคือเทพีที่พิทักษ์บ้านเมืองไงถ้าไปข่มกษัตริย์อย่างเงี้ยไม่ได้พอได้เด็กมาจำนวนหนึ่งที่เข้าเกณฑ์ทุกข้อแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะเอามาคัดเลือกอีกทีนึงค่ะว่าในบรรดาเด็กทั้งหลายนี้ใครที่เหมาะสมที่สุดโดยเขาก็จะเอามาทดสอบว่าจิตใจของเด็กนี่เข้มแข็งหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แบบจริงๆนะว่าเขาทดสอบยังไงแต่มีเรื่องเล่ากันว่าแคนดิเดตของกุมารีเนี่ยนะคะจะต้องไปผ่านพิธีลับบางคนก็บอกว่าเป็นการให้อยู่ในห้องมืดๆ1 คืนในนั้นเนี่ยจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยหัวกะโหลกสัตว์อาจจะมีแบบหน้ากากน่ากลัวอะไรต่างๆแล้วเด็กที่มาทดสอบเป็นกุมารีเนี่ยก็ต้องอยู่ในนั้นไปให้ได้1 คืนนึกภาพเด็ก2 ขวบนะและต้องไม่ร้องไห้นะคะถ้าเด็กแบบนิ่งสงบเนี่ยแปลว่ามีร่างของพระแม่เนี่ยลงมาประทับร่างละเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเล่าเยอะมากลือกันหนักมากแต่ว่าอดีตกุมารีคนนึงเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะจ๊ะใดๆก็ตามเอาว่าเขาคงมีการทดสอบในรูปแบบของเขาซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาทดสอบอะไรแต่ถ้าสมมติว่าเด็กคนไหนผ่านการทดสอบก็จะถือว่านี่แหละคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้เป็นกุมารีคนนั้นก็จะถือว่ากลายเป็นเทพอย่างเต็มตัวอยู่บ้านไม่ได้ละต้องย้ายเข้าตำหนักกุมารีแล้วก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่นั้นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดความเป็นกุมารีค่ะประเด็นคือเนื่องจากกุมารีเนี่ยยังเป็นเด็กพ่อแม่ก็ต้องไปทำหน้าที่ด้วยนะคะก็คือมีหน้าที่ต้องอุ้มกุมารีไปในขณะที่กุมารีเนี่ยปฏิบัติภารกิจของตัวเองคือจะต้องอุ้มไปไหนมาไหนตลอดเวลาเลยนะคะเพราะกุมารีนี่ห้ามเท้าแตะพื้นเนาะส่วนถามว่าแล้ววันๆกุมารีทำอะไรในแต่ละวันเนี่ยกุมารีก็จะเริ่มจากการตื่นขึ้นมากินข้าวกินปลาก่อนจากนั้นก็จะแต่งชุดสีแดงนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นสีของความเป็นเทพแล้วก็สวมเครื่องประดับที่เป็นสร้อยหนักๆหลายต่อหลายเส้นเลยจากนั้นก็แต่งหน้าด้วยการวาดตาที่3บนหน้าผากนะคะแสดงถึงความมีปัญญาของกุมารีแล้วก็แต่งตาด้วยการวาดขอบตาดำหลังจากนั้นลากหางยาวไปข้างๆค่ะนอกจากนี้ก็ต้องทาปากแดงแบบแดงแจ๊ดเลยนะจากนั้นนะคะหลังจากแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จกุมารีก็จะเริ่มปฏิบัติภารกิจค่ะด้วยการไปนั่งสงบอยู่ในวิหารรอให้ผู้คนเนี่ยนะเข้ามากราบไหว้ขอพรแล้วกุมารีก็จะเจิมหน้าผากให้พวกเขาประเด็นคือคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่แบบปัดจับมือปัดพูดคุยกับกุมารีนะคะคนที่เข้ามาห้ามคุยกับกุมารีเด็ดขาดและกุมารีก็ห้ามคุยกับเขาด้วยประมาณว่าต่อให้เผลอพูดกุมารีก็จะไม่ตอบเพราะว่ากุมารีเนี่ยได้รับอนุญาตให้คุยกับแค่พ่อแม่ของตัวเองแล้วก็คนที่สนิทจริงๆเท่านั้นนะยังไม่พอกุมารีเนี่ยแสดงสีหน้าได้แค่3 แบบเท่านั้นนะคะก็คือยิ้มแย้มจริงจังแล้วก็โกรธเพราะว่าสีหน้า3 แบบเนี้ยใครที่มาเห็นเขาก็จะเอาอันนี้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็ตีความถึงอนาคตค่ะว่ากุมารีเนี่ยอาจจะแปลว่าเห็นด้วยอาจจะแปลว่ายินดีแต่ถ้าสมมติว่ากุมารีโกรธอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องชะลอแผนการไว้ก่อนถ้ากุมารีแสดงสีหน้าหรือว่าอาการเกินจาก3 แบบที่ว่านี้เนี่ยนะโดยเฉพาะถ้าดูท่าทีว่าแบบจะเจ็บป่วยอยู่เนี่ยนะก็จะถือว่าเป็นลางร้ายของประเทศเลยค่ะยกตัวอย่างที่เคยมีคนตีความในอดีตนะก็เช่นเคยมีเคสที่กุมารีเนี่ยหัวเราะเสียงดังร้องไห้เสียงดังเขาก็บอกว่าน่าจะแปลว่ากำลังจะมีโรคร้ายหรือมีการตายขนาดใหญ่เลยบางคนบอกกุมารีขยี้ตาเนี่ยแปลว่ากำลังจะมีการตายในไม่ช้าถ้ากุมารีตัวสั่นเนี่ยนะแปลว่ากำลังจะมีการจองจำมีการขังคุกเกิดขึ้นหรือถ้าสมมติว่าเอาอาหารมาถวายกุมารีเกิดเบื่ออาหารกินไปนิดเดียวเนี่ยอาจจะมีการสูญเสียทางการเงินครั้งใหญ่ขึ้นนะคะกุมารีเนี่ยก็จะใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ในตำหนักไปเรื่อยๆนะคะ1 ปีออกไปจากตำหนักแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือในเทศกาลที่ชื่อว่าอินทรยาตราซึ่งจะจัดขึ้นช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนของทุกปีนะเพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่สิ้นสุดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้านก็จะจัดงานขึ้นเพื่อขอพรพระอินทร์ซึ่งถือว่าเป็นเทพแห่งฝนให้พระอินทร์เนี่ยอวยพรให้ผลผลิตต่างๆอุดมสมบูรณ์อะไรก็ว่าไปแล้วในช่วงเวลานี้กุมารีก็จะออกมาปรากฏตัวด้วยดังนั้นบางคนเขาก็เลยจะเรียกเทศกาลช่วงนี้ว่ากุมารียาตราในอดีตเนี่ยนะคะช่วงนี้กษัตริย์ก็จะไปสักการะกุมารีด้วยตัวเองเลยเพื่อให้กุมารีเนี่ยมาเจิมหน้าผากของพระองค์เป็นสิริมงคลว่าพระองค์เนี่ยปกครองมาได้ตลอดปีเป็นอย่างดีเนปาลเนี่ยก็จะปลอดจากศัตรูทั้งหลายนะคะและต้องบอกว่าความเชื่อเนี้ยฝังรากลึกในเนปาลมากถึงขนาดที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วใช่ไหมทุกวันนี้ผู้นำประเทศของเนปาลเนี่ยนะคะไม่ว่าตอนนั้นจะเป็นใครเนี่ยก็ต้องไปให้กุมารีเจิมเหมือนกันค่ะเพราะเขาถือว่าถ้าสมมติผู้นำประเทศไม่ได้รับพรจากกุมารีเนี่ยนะก็จะถูกมองว่าโอ้ยนี่ผู้ปกครองที่ไม่มีความชอบธรรมสุดท้ายก็ต้องล้มเหลวแน่ๆนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะมีกุมารีหลายๆองค์ค่ะที่มีชื่อเสียงนะคะยกตัวอย่างเช่นคนนึงเลยมีชื่อเสียงที่สุดนะคะก็คือชานิราพัชรายชารยานะคะคนนี้หลังจากเป็นกุมารีได้ไม่นานเนี่ยนะเคยร้องไห้ยาว4 วัน 4 คืนเลยแล้วในวันที่4ที่เขาหยุดร้องไห้เนี่ยพอ
หยุดร้องไห้ปึ้งราชวงศ์เนปาลถูกสังหารหมู่ค่ะซึ่งคนนี้เขามีชื่อเสียงเพราะว่าหนึ่งเลยคือมีชื่อเสียงจากอีเวนต์นี้นี่แหละแล้วก็หลังจากที่เขาเลิกเป็นกุมารีแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาเขียนหนังสือเล่าประสบการณ์การเป็นกุมารีแล้วก็ออกมาคอยช่วยเหลือกุมารีรุ่นใหม่ๆด้วยมาคอยให้คำแนะนำนะคะจนกระทั่งในปี 2016 นะคะเธอก็ติด1 ใน 100ผู้หญิงแห่งปีของ BBC ค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีกุมารีอีกคนนึงที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงคือกุมารีที่มีอายุมากนะคนนี้ชื่อว่าธนกุมารีพัชราจารยะนะคะซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของคนเมื่อกี้อีกทีนึงด้วยนะธนะเนี่ยถือว่าเป็นกุมารีที่มีอายุมากที่สุดนะคะคือปัจจุบันอายุ75 ปีละเนื่องจากมีความผิดปกติในร่างกายก็เลยไม่เป็นประจำเดือนพอไม่เป็นประจำเดือนก็แปลว่าจริงๆแล้วตามกฎก็สามารถเป็นกุมารีไปได้เรื่อยๆแหละแต่ว่ามันดูผิดคอนเซ็ปต์กุมารีนิดนึงนะดังนั้นตอนที่คนนี้อายุ34เนี่ยก็เลยถูกปลดออกจากการเป็นกุมารีค่ะแต่ว่าตัวธนะเองเนี่ยมองว่าฉันยังไม่ได้ผิดอะไรฉันยังแบบไม่ได้มีประจำเดือนไม่ได้มีอะไรก็เลยเลือกเป็นกุมารีต่อแต่ว่าอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะไม่ได้อยู่ในตำหนักกุมารีแล้วเพราะว่าในตำหนักกุมารีเขาก็คัดเลือกคนใหม่ไปอะไรไปและสาเหตุที่พีก็เพราะว่าธนะเนี่ยเป็นกุมารีที่เท้าเคยแตะพื้นนะคะในขณะที่กุมารีคนอื่นๆเท้าไม่เคยแตะค่ะเพราะว่าเมื่อปี 2015 เนี่ยนะคะตอนนั้นเกิดแผ่นดินไหวที่เนปาลดังนั้นธนะก็ต้องวิ่งหนีออกมาค่ะแต่รอบนั้นก็ไม่ได้ทำให้ธนะเลิกเป็นกุมารีนะก็แค่เท้าแตะพื้นตามอีเวนต์นะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของกุมารีค่ะแต่จริงๆแล้วมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะก็คือชีวิตหลังเป็นกุมารีอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนเริ่มมาพูดถึงมากในยุคหลังๆนะคะว่าการที่คุณเอาเด็กไปเป็นกุมารีเนี่ยมันทำให้เด็กคนนั้นมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าเขาสูญเสียวัยเด็กไปเลยอะไรที่ควรจะได้เรียนในสมัยเด็กก็ไม่ได้เรียนอะไรที่ควรจะได้หัดในสมัยเด็กก็ไม่ได้หัดแล้วพอถึงเวลาวันนึงเนี่ยเขาเป็นประจำเดือนปึ้งคุณก็บอกว่าหมดเวลาละออกไปใช้ชีวิตได้หากุมารีคนใหม่มันทำให้เขามีปัญหาหรือเปล่านะอย่างแรกเลยคือระหว่างเป็นกุมารีสมัยก่อนเนี่ยคุณไม่ได้เรียนหนังสือเลยกว่าจะมาเริ่มเรียนหนังสือก็ตอนที่เป็นประจำเดือนคือเรียนช้ากว่าชาวบ้านแบบอย่างน้อยต้องมี5 ปี6 ปี10 ปีแล้วยังไม่พอแล้วการเข้าสังคมล่ะในสมัยเด็กเนี่ยกุมารีถูกหัดว่าห้ามปฏิสัมพันธ์กับใครห้ามคุยกับใครห้ามแสดงสีหน้าห้ามแสดงอารมณ์ดังนั้นพอหลังเลิกเป็นกุมารีแล้วจะไปคุยกับมนุษย์รู้เรื่องไหมยังไม่พอที่หนักเลยคือเด็กที่เป็นกุมารีต้องมาหัดเดินใหม่เพราะว่าไม่เคยเดินเลยตั้งแต่อายุแบบ2 ขวบ3 ขวบตอนที่ได้รับเลือกเป็นกุมารีปุ๊บก็มีคนอุ้มตลอดนะคะนึกภาพว่าเด็กยังเดินไม่ทันคล่องเลยอยู่ดีๆก็มีคนอุ้มไปไหนมาไหนพอเลิกเป็นกุมารีก็ต้องมานั่งหัดอีกทีค่ะว่าเดินมันทำยังไงอะไรยังไงและยังไม่พอนะอีกข้อนึงเลยคือส่วนใหญ่คนที่เลิกเป็นกุมารีเนี่ยก็มักจะอยู่เป็นโสดไปจนตายนะคะเพราะว่าคนเนปาลเนี่ยเขาเชื่อว่ากุมารีคือดวงแข็งมากดวงกินผัวผู้ชายคนไหนที่มาเป็นสามีของกุมารีเนี่ยก็จะอายุสั้นดังนั้นส่วนใหญ่ผู้ชายเนปาลก็ไม่เลือกแต่งงานกับกุมารีหรอกค่ะก็เลยต้องอยู่เป็นโสดไปจนตายนะคะซึ่งถ้ามองในยุคปัจจุบันเราก็มองว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่มีใครแต่งด้วยก็อยู่เป็นโสดไปก็ได้ผู้หญิง independent woman ไม่มีปัญหาแต่ต้องนึกถึงสภาพเนปาลและเนปาลสมัยก่อนที่ผู้หญิงตัวคนเดียวไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรยังไงคือความรู้ก็ไม่มีเพราะเรียนช้ากว่าชาวบ้านเดินก็ไม่ค่อยได้เพิ่งจะมาหัดเดินเข้าสังคมก็ไม่เป็นแล้วยังมีความเชื่อว่าไม่ให้ไปแต่งงานกับกุมารีอีกคือโอ้โหชีวิตลำบากว่างั้นเถอะอย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้สมัยนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วเพราะว่าสังคมผ่อนปลนขึ้นสังคมเป็นแบบทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ราชวงศ์เนปาลไปแล้วไงดังนั้นผู้ปกครองใหม่เขาก็ไม่ได้มีความเชื่อเข้มข้นเหมือนสมัยโบราณอีกนะคะทุกวันนี้รัฐบาลก็เลยเข้าไปดูแลหลายๆอย่างเช่นจัดให้กุมารีมีการเรียนหนังสือระหว่างวันก็เรียนอยู่ในตำหนักนั่นแหละมีอาจารย์เดินทางมาสอนส่วนตัวรัฐบาลดูแลค่าใช้จ่ายให้เพื่อช่วยให้กุมารีเนี่ยสามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นตอนแบบพ้นตำแหน่งกุมารีประมาณว่าช่วงไหนที่ไม่ได้มีคนมาหาไม่ได้มีใครมาให้เจิมก็เรียนหนังสือไปแต่ถ้ามีคนมาหาก็หยุดเรียนไปเจิมไปอวยพรไปอะไรอีกแล้วก็ยุคหลังๆเนี่ยอย่างปี 2005 อย่างเงี้ยก็มีนักสิทธิมนุษยชนนี่นะคะเข้าไปบอกว่าเฮ้ยเรื่องของกุมารีเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิเด็กหรือเปล่าเข้าไปต่อต้านเข้าไปเรียกร้องประเด็นคือเรื่องนี้เมื่อปี 2008 ศาลยกฟ้องนะคะศาลมองว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ละเมิดสิทธิของเด็กนะแต่ศาลก็มองว่าก็ควรให้อิสระกุมารีมากขึ้นดังนั้นสถานการณ์ปัจจุบันของกุมารีตอนนี้ก็คือไม่ได้ร้ายแรงขนาดมองว่าการเป็นกุมารีแปลว่าละเมิดสิทธิเด็กจนไม่ให้มีการเป็นกุมารียังมีต่อไปเรื่อยๆได้แต่ว่าก็จะต้องผ่อนปรนมากขึ้นให้กุมารีเนี่ยได้ใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นปัจจุบันนี้ก็เลยเหมือนมีการพยายามจัดสรรให้กุมารีเนี่ยสามารถใช้ชีวิตเป็นทั้งเทพและเป็นทั้งเด็กไปได้พร้อมๆกันมีการพยายามพากุมารีคนเก่าๆมาให้กุมารีคนใหม่ได้เจอกุมารีรุ่นพี่ก็มาแนะนำกุมารีรุ่นน้องบ้างว่าควรทำตัวยังไงอะไรยังไงนอกจากนี้พอได้เรียนหนังสือได้อะไรพอเลิกเป็นกุมารีก็สามารถปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะยกตัวอย่างเคสของชานิราที่วิวเล่าไปเนี่ยคนนี้พอเลิกเป็นกุมารีก็ยังสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ต่อด้วยความที่ได้เรียนหนังสือได้อะไรมานะก็ไปเรียนหนังสือต่อเรื่อยๆจนจบโทด้านการบริหารธุรกิจพูดภาษาอังกฤษได้อะไรได้ก็คือใช้ชีวิตในสังคมได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับกุมารีที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเรื่องประเด็นกุมารีเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีคนเถียงกันเยอะมากนะคะคือในมุมนึงเนี่ยคนก็มองว่าเฮ้ยกุมารีเนี่ยละเมิดสิทธิเด็กหรือเปล่าทำให้คนที่เป็นกุมารีใช้ชีวิตลำบาก
ากนู่นนี่นั่นในขณะที่อีกมุมนึงเนี่ยมองไปที่ชาวเนปาลเขาก็ยังมีความแบบต้องการกุมารีอยู่คือกุมารีเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจของเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเขาเป็นความเชื่อของประเทศเขาถ้าอยู่ดีๆหายไปเนี่ยมันก็อาจจะลำบากกับคนอื่นๆที่เหลือนะเพราะว่าอย่างตอนที่แผ่นดินไหวหรือตอนที่มีปัญหาอะไรเนี่ยชาวเนปาลก็ยังร้องเรียกหากุมารีกันอยู่นะคะว่าไอ้กุมารีช่วยด้วยเลยช่วยด้วยอย่างเงี้ยถ้าหายไปเนี่ยหลายๆคนหลักในชีวิตก็หายไปเหมือนกันดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่หลายคนก็ยังมองถกเถียงกันอยู่ว่าควรจะยังมีกุมารีไหมหรือไม่ควรมีเลยหรือว่าการผ่อนปลนแบบปัจจุบันนี้โอเคแล้วนะคะว่าแต่คนฟังแล้วรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ